วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนทุเรียนมะพร้าวอ่อนค่ะสูตรเค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มหอมอร่อยทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะนำน้ำมะพร้าวน้ำกะทิเนื้อทุเรียนและเนื้อมะพร้าวค่ะไปปั่นรวมกันใส่ส่วนผสมทั้ง4อย่างรวมกันในโถค่ะเสร็จแล้วเปิดเครื่องปั่นให้ละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเมื่อปั่นจนละเอียดดีแล้วก็นำส่วนผสมมาเทใส่ถ้วยแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะต่อไปเรามาแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันขั้นตอนนี้ให้ระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวนะคะไม่งั้นไข่ขาวจะตีขึ้นยากค่ะเมื่อแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายเกลือและน้ำมันลงไปค่ะจะใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะต่อไปใส่ส่วนผสมของเนื้อทุเรียนและเนื้อมะพร้าวที่เราปั่นไว้ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเมื่อคนเข้ากันดีต่อไปจะใส่เป็นแป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วเราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็มาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าค่ะถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาวแทนได้ค่ะต่อไปก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายจะแบ่งใส่3รอบนะคะแต่ละรอบก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิค่ะตีจนใส่น้ำตาลทรายหมดนะคะจากนั้นก็ตีต่อค่ะด้วยความเร็วปานกลางตีจนไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นตีด้วยความเร็วต่ำ30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะโดยจะแบ่งใส่ไข่ขาวมาผสม3รอบค่ะแต่ละรอบก็ให้เราคนตะล่อมด้วยตะกร้อมือหรือไม้พายด้วยความเบามือค่ะแต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรจะคนนานนะคะเนื่องจากอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบได้ค่ะเมื่อคนตะล่อมเข้ากันดีแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะถ้วยที่ใช้เป็นถ้วยจีบกระดาษเบอร์3217ค่ะสูตรนี้ทำได้20ถ้วยนะคะถ้าไม่สามารถอบได้ทั้งหมดในครั้งเดียวก็สามารถรอให้ครั้งแรกอบสุกออกมาแล้วก็อบต่อได้เลยค่ะเทใส่ถ้วยแล้วจะเคาะเบาๆกับโต๊ะเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นวางชิ้นมะพร้าวด้านบนค่ะวางชิ้นมะพร้าวด้านบนแต่ละถ้วยเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ18นาทีทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะจะอบ2รอบนะคะเนื่องจากไม่สามารถอบได้หมดในครั้งเดียวชุดนี้เป็นชุดที่2ค่ะนำออกมาจากเตาเคาะเบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะเมื่อพักไว้จนเย็นแล้วก็นำไปเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะเค้กชิฟฟ่อนทุเรียนมะพร้าวอ่อนสูตรนี้นุ่มฟูหอมอร่อยมีทั้งความหอมจากทุเรียนและมะพร้าวอ่อนทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะจะ
จะทำทานเองหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ ก็สามารถทำได้ค่ะ หากใครชอบทานทุเรียนก็ลองนำทุเรียนมาทำเค้กสูตรนี้กันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ หากว่ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ